เรามาถึงที่สุราษฎร์ธานีแล้วเราเช่ารถมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยตอนนี้เรามาถึงร้านอาหารที่พี่เกดแนะนำร้านชื่อตาปีซีฟู้ดจริงวิวบรรยากาศดีมากเลยนะเดี๋ยวถ่ายเก็บภาพรอบๆให้ลองดูเลยแล้วกันสั่งอาหารมาแล้วเดี๋ยวลองดูอาหารว่าเป็นยังไงอร่อยเลยเหรอเข้มข้นมาก อันนี้คือแบบใต้แท้ๆอย่างเงี้ยเหรอเข้มข้นแต่เผ็ด อันนี้ก็แบบหอมมาก แล้วต้องยกแกงเหลืองให้ดูดิแกงส้มนั่นมันคือแกงส้มใต้กับเหมือนแกงเหลืองกลางอ่ะแล้วผัดอันนั้นผัดเหลียงแต่อย่างผัดไข่ก็อร่อยมากกินมาคำนึงยังเหลืออะไรอย่างนะเหลืออะไรอ่ะอ๋อปูนิ่มค่อยว่ากันปั่นมาขนอมแบบเลยไม่ได้ทำรีวิวขับมาที่ไหนก็ไม่รู้มาอุทยานแห่งชาติอะไรประมาณเนี้ยใช่ไหมเรามาหาดขนอมไม่ใช่อ่ะมาอุทยานแห่งชาติสักที่แล้วคนเยอะมากดูสงสัยน่าจะไม่ได้ทำรีวิวเหมือนกันน่าจะหาถนนเหมือนเราแหละดูดิหลังจากเดินมาแล้วเป็นไงใช่ที่รีวิววะไม่ใช่อ่ะ ทำเสียงซื่อบื้ออีกคนเต็มเลยไม่รู้ว่าดูอะไรเฮ้ยนัดเสียงดังเดี๋ยวข้างหลังเขาว่าด่าเราไม่แต่คนที่เขามาเขาก็อยู่แถวนี้กันทั้งนั้นแหละเห็นมาจากแบบนครหรือไม่ก็ภูเก็ตไม่ก็ทางใต้ไม่เห็นมีใครมาจากกรุงเทพไกลๆเลยเราไงไม่แต่ว่ามันไม่ใช่ถนนที่เราจะมาปะไม่รู้น่าจะไม่รู้เลยนะช่วยเสิร์ชหาหน่อยดิจะขับมาอย่างยาวนานเพื่อตามหาถนนยิกยักริมทะเลเราขับวนไปข้ามไปตรงน้ำตกตรงอะไรก็ไม่รู้ด้วยแต่ในโกโปรดูไม่ค่อยหยุดยักเลยอ่ะสงสัยให้เปิดสมุดทำผิดตรงนี้เขาก็ดีนะเนี่ยมันดูแบบยึกยักมากเลยนะแต่ในโกโปรอ่ะดูไม่ยึกยักไปไหนจะไปไหนสมุดดีๆเฮ้ยดีครับขับมาตั้งไกลเหนื่อยจริงแล้วอ่ะไม่
แตงโมเนี่ย ขับบ้างอะ เป็นยังไงบ้างหลังจากที่เดิน เฮ้ย เป็นไรอ่ะ ท้องง่วงแล้ว นั่นก็นัดหล่อให้เขาซื้อกาแฟแล้วนัดซื้อชามะนาวแสนอร่อยอ่ะ A few moments later. มื้อเย็นที่ไหนนะมื้อ ก็ เย็น ยาหอยอะไรก็ไม่รู้ หอยสด ก็ยาหอยสด เราก็เลยสั่งเมนูหอยมา หอยตัวใหญ่เท่าช้อน อันนี้ยังน่าจะยังไม่ใหญ่มากสุดๆนะ แต่ว่า ตัวนี้ใหญ่สุดเป็นใหญ่เลย ดูเต็มคำแรกก่อนเถอะเป็นไงบ้าง สดมาก